เคยไหมครับที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราพยายามเก็บเงินเท่าไหร่ก็มันก็ไม่คล่องอยู่กับเราสักทีวันนี้เราอาจจะลองมองเรื่องนี้จากมุมอื่นกันหน่อยนะครับคือบางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่วินัยอย่างเดียวก็ได้แต่อาจเป็นเพราะเรายังไม่ค่อยเข้าใจระบบการเงินในแบบของตัวเองจริงๆจังใช่ค่ะๆซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันเจาะลึกกันวันนี้นะครับก็มาจากเนื้อหาในพอดแคสต์ตอนหนึ่งชื่อตอนแค่เข้าใจตัวเองเงินก็เริ่มเหลือโดยไม่ต้องฝืนแล้วก็มีอินสปิเรชันมาจากหนังสือเทคนิคเลิกเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ของคุณ Minimalist Takeru ด้วย ค่ะเป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจดูครับความเชื่อมโยงที่แบบมันน่าสนใจมากนะระหว่างอารมณ์ของเรากับพฤติกรรมการใช้เงินเพื่อจะหาทางจัดการการเงินที่มันสบายใจกว่าเดิมไม่ต้องฝืนมากไปค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะโอเคครับงั้นเริ่มเลยประเด็นแรกที่หนังสือเขาชี้เลยนะคือปัญหาการเงินหลายๆ ครั้งเนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่ตัวเลขในบัญชีอืมเรื่องแบบเครียดแล้วไปช้อปปิ้งบำบัดอย่างเดียวนะคะบางทีมันเป็นอารมณ์ที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกเช่นความรู้สึกเบื่อหน่ายที่ทำให้เราอยากใช้เงินซื้อความแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตหรือบางทีก็ใช้เงินเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกว่างเปล่าข้างในหรือแม้แต่ใช้เงินเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองหลังทำงานเหนื่อยอ๋อครับ ๆซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อเงินในกระเป๋าเราโดยที่เราอาจจะไม่ทันรู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ เข้าใจเลยครับแสดงว่าแนวทางนี้จริงๆไม่ใช่การห้ามใช้เงินแบบห้ามเด็ดขาดหรือบอกให้ประหยัดสุดตัวไปเลย ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ แต่เป็นการชวนให้ลองหันมาสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะตอนที่เราควักเงินจ่ายไปเนี่ยเรารู้สึกอย่างไงกันแน่แล้วหลังจากจ่ายไปแล้วล่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงต่อมันดีจริงหรือเปล่าหรือแค่แป๊บเดียวถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสร้างความเข้าใจไม่ใช่การสร้างกฎเหล็กขึ้นมาบังคับตัวเองให้ทรมานเปล่าอ่าฮะทีนี้มาดูเทคนิคที่หนังสือเขาแนะนำกันบ้างนะครับเทคนิคแรกเลยคือการแยกบัญชีตามวัตถุประสงค์ก็จะมีบัญชีใช้จ่ายทั่วไปบัญชีสำรองฉุกเฉินบัญชีเพื่อเป้าหมายระยะยาวอันนี้ก็อาจจะคุ้นๆกันๆค่ะ แต่มีอันนึงที่ผมว่าน่าสนใจมากคือบัญชีสนุกครับบัญชีสนุกนี่แหละค่ะ คือบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ มันช่วยแก้ปัญหาความรู้สึกผิดหรือความอึดอัดใจ เวลาที่เราพยายามจะเก็บเงินมากๆ แล้วไม่กล้าใช้เลยนะคะ การที่เรากันงบส่วนหนึ่งไว้เลยสำหรับความสุข หรือสิ่งที่อยากทำโดยเฉพาะเนี่ย มันทำให้เราใช้เงินตรงนั้นได้อย่างสบายใจ อืมไม่รู้สึกว่ากำลังนอกลู่นอกทางจากแผนการออม มันคือการสร้างสมดุลให้ชีวิต ไม่ใช่แค่การอดทนอย่างเดียว ฟังดูดีเลยครับแต่ก็มีคำถามนิดหน่อยนะว่าแล้วไอ้บัญชีสนุกเนี่ยมันจะกลายเป็นข้ออ้างให้เราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าครับมีวิธีคุมงบตรงนี้ไม่ให้มันบานปลายไหมครับอ่าองค์คำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือหนังสือเขาก็แนะนำนะคะว่าเราควรกำหนดงบประมาณที่ชัดเจนสำหรับบัญชีสนุกนี้ไว้ตั้งแต่แรกเลย อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆจากรายได้ หรือเป็นจำนวนเงินที่แน่นอนไปเลยก็ได้ค่ะ และที่สำคัญคือต้องมีวินัยในการใช้ไม่ให้เกินงบที่ตั้งไว้ คือมันไม่ใช่การให้ใช้จ่ายตามใจชอบนะคะ แต่เป็นการวางแผนสำหรับความสุขอย่างมีขอบเขต อ๋อเข้าใจแล้วครับชัดเจนขึ้นเยอะเลยนอกจากแยกบัญชีแล้วเนี่ยอีกเทคนิคที่น่าสนใจคือการจดบันทึกอารมณ์หลังการใช้จ่ายทำควบคู่ไปกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายปกติอันเนี้ยก็น่าสนใจนะครับแต่แอบคิดนิดนึงว่ามันจะดูยุ่งยากไปไหมหรือบางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆที่ต้องมานั่งวิเคราะห์ความรู้สึกตัวเองขนาดนั้นมันจะเหมาะกับทุกคนหรือเปล่าครับจริงๆ แล้วการจดบันทึกอารมณ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนยาวเป็นเรียงความเลยนะคะ อาจจะแค่โน้ตสั้นๆ แบบซื้อเพราะเครียด ซื้อเพราะอยากได้จริงๆ ซื้อแล้วรู้สึกผิดจัง หรือซื้อแล้วมีความสุขมากอะไรแบบนี้ค่ะ อืมจุดประสงค์หลักจริงๆ คือการสร้าง awareness หรือการตระหนักรู้ในฉับพลันถึงแรงขับเคลื่อนเบื้องหลังการใช้จ่ายของเรา พอเราเริ่มเห็นแพทเทิร์นซ้ำๆเช่นเครียดทีไรชอบทุกทีสินะ เราก็จะเริ่มจับทางตัวเองถูก อ๋อครับ แล้วก็จะเริ่มหาทางรับมือกับอารมณ์นั้นๆ ได้ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นทางออกเสมอไปค่ะ มันคือเครื่องมือในการทำความเข้าใจตัวเองมากกว่าจะเป็นกฎที่ต้องทำทุกครั้งนะคะ เข้าใจเลยครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็นำไปสู่แก่นสำคัญที่หนังสือเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะว่า คนที่เก็บเงินได้ไม่ใช่คนประหยัดที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญกับตัวเองที่สุด
มันคือการกลับมาค้นหาว่าอะไรคือคุณค่าหรือความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเรากันแน่ โห อันนี้เป็นมุมมองที่แบบพลิกความคิดได้เลยนะครับ เพราะเรามักจะโฟกัสแต่ตัวเลขหรือการอดออมอย่างเดียว ใช่ค่ะ แต่จริงๆ มันคือการกลับมาถามใจตัวเอง พอเราเข้าใจแล้วว่าอะไรสำคัญกับเราจริงๆ นะ การใช้จ่ายตามอารมณ์ชั่ววูบหรือตามกระแสสังคมมันก็จะลดลงไปเอง อืม เพราะเราจะเลือกใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการจริงๆ มากกว่าไงครับ สุขภาพการเงินที่ดีในมุมนี้ ก็เลยกลายเป็นเหมือนความรู้สึกเป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง ใช่เลยค่ะ เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริง แล้วถ้าตอนนี้ใครกำลังเจอปัญหาเก็บเงินไม่อยู่ ก็อาจจะไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี ให้เราเริ่มหันมาทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้ ๆ ถูกต้องที่สุดค่ะ งั้นสรุปหัวใจสำคัญที่เราคุยกันเจาะลึกวันนี้ ก็คือการจัดการเงินที่ดีขึ้นเนี่ย มันอาจจะเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการหันกลับมาทำความเข้าใจ อารมณ์แล้วก็พฤติกรรมการใช้จ่ายของตัวเองนี่เองนะครับ มีประโยคหนึ่งจากหนังสือที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเมื่อรู้จักใช้เงินก็เริ่มเหลือโดยไม่ต้องฝืน อืม เมื่อรู้จักใช้เงินก็เริ่มเหลือ โดยไม่ต้องฝืน ชอบจังครับ ก่อนจะจากกัน ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคบคิดกันดูเล่นๆนะครับ ถ้าการเข้าใจอารมณ์ที่มันขับเคลื่อนการใช้จ่ายของเราเนี่ย สามารถเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินของเราได้ แล้วการนำความเข้าใจอารมณ์ในลักษณะเดียวกันเนี้ย ไปปรับใช้กับด้านอื่นๆของชีวิตล่ะครับ มันจะสามารถปลดล็อกหรือเปลี่ยนแปลงอะไรให้เราได้อีกบ้าง